ถ้าจะยอมขอการพูดให้กับจักรวรรดิญี่ปุ่นของเราแบบโดดเดี่ยวถ้าจะอยากจะเป็นข้าสู้เขาจะสู้ไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับผมไม่ใช่แค่เรื่องกินยกชื่อเสียงได้คนองค์นะที่ได้กล่าวมาในข้างต้นคือการปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าทางบ้านเราเรียกว่าการปัดเป่าจะเหนียบจันไรหรือชาดาวพระเคราะห์น้ำเต็มหรือบ้านเราเรียกว่าการไหว้ครูนะครับนี่คือการที่สองคือการช่วยลูกเชิงทะเลนั้นจะประกอบพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ในวันพรุ่งนี้17 นาฬิกา
เข้ามาข้างในนะครับขอความกรุณานะครับข้างหน้านะครับหน้าของกระถิ่นนะครับหน้าของข้าว